ก็ยังไม่ไปไหนนะครับในเมื่อมันยังกัดอยู่ก็กัดทั้งนาครับแต่ว่าจะขึ้นน้ำบริเวณครับพวกปลาช่อนนะครับขึ้นน้ำลุยต่อครับกับเหยื่อใต้น้ำครับกำลังฮอตเลยกระดิ่งจะเต็มนะครับตีไปแล้วก็กอปกติครับแล้วแต่เราจะเลือกเป็นว่าช้าเร็วๆถ้าข้างล่างมีอะไรโดนเลยโดนจริงๆอุ้ยหลุดสวยด้วยใหญ่ด้วยถ้าข้างล่างมีขี้ผงครับก็ไม่เน้นเคาะนะครับตีไปแล้วก็กอมาแล้วกอมาช้าๆอย่าให้มันติดตกถึงพื้นเพราะว่าที่ผมตีอยู่มันมีหญ้าเสียดายอ่ะมันสวยด้วยก็ถ้าลากกระช้าได้มันจะกัดดีครับแต่ว่าถ้าลากช้าปุ๊บช้ามากเกินเหยื่อมันตกพื้นครับก็ผมก็ลากช้าบ้างเร็วบ้างครับตลอดไปถ้าตีไปตรงปลาที่มันมองเห็นนะกัดแน่ครับนานี้ทั้งนาครับเดี๋ยวใต้น้ำครับเดี๋ยวผีน้ำไม่กันเลยขึ้นน้ำดีก็ปากก็ขึ้นน้ำหลายตัวครับอุ้ยโดนครับโดนดีไปดีมาครับโดนจนได้โดนอีกแล้วปลาเข็มอีกแล้วว้าวหลุดจริงไหมรู้สึกว่ามันจะกัดเรายาวก็เอาบ้างปล่อยบ้างนะครับก็เก็บไปก่อนถ้าจะไปปล่อยก็ไปปล่อยอีกที่หนึ่งก็ใช้เป็นกระดีนะครับจัดเต็มอีกแล้วในเรื่องครับตีไปตีมาครับกัดเรื่อยๆก็ถ้าเจอหมายแบบท้องนาโล่งแล้วสังเกตว่าไม่แน่ใจว่ามันเป็นปลาอะไรขึ้นน้ำอ่ะก็ต้องใช้กระดีตีดูครับได้ผลแน่นอนครับขนาดสติ๊กเกอร์ลอกครับตัวนี้ทำงานไปเยอะแล้ววันนี้โอเคครับกระดีจัดเต็มนะครับจอห์นมาครับผม